네, 우리 주위에 우리 형제 자매님들과 반갑게 인사하시겠습니다. ก็รู้สึกยินดีมากนะคะที่ได้มาพบพี่น้องทุกท่านในวันเสาร์นี้ค่ะ 사와디카. สวัสดีค่ะ 네, 같이 기도하시겠습니다. เราจะอธิษฐานด้วยกันนะคะ 우주 만물을 창조하시고 우리 인간들 만드신 사랑이 많으신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างจักรวาลและผู้คนมากมาย 우리가 심판받아 저주받아 마땅한 죄인이었습니다. เราเป็นคนบาปที่สมควรได้รับการพิพากษาและตกนรก 그러나 우리를 불쌍히 여기셔서 독생자 예수 그리스도를 이 땅에 보내주셨습니다. แต่พระองค์ทรงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มายังแผ่นดินโลก 우리를 위해서 죽으시고 3일 만에 부활하셔서 우리 죄를 영원히 용서해 주셨습니다. พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพื่อช่วยให้เรารอดจากความบาป 그 은혜와 사랑을 항상 마음에 간직하며 성장하는 저희가 될 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้เราจดจำพระคุณนี้ไว้ในจิตใจเสมอและขอพระองค์ทรงช่วยให้เรามีความเติบโตได้เถิด 예수님께서 희생하셔서 많은 영혼들이 탄생한 것처럼 우리도 희생함으로 더 많은 영혼들을 채워주시옵소서. เพราะว่าพระเยซูทรงเสียสละเพื่อให้เราได้รับความรอด เช่นเดียวกันขอพระองค์ทรงใช้เราให้มีผู้คนได้รับความรอดผ่านการเสียสละของเราด้วยเถิด 다음 주 치앙 라이 지역과 또 피사눌록 지역에 전도 집회가 있습니다. ในเดือนหน้ามีการสัมมนาที่จะเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดพิษณุโลก 많은 영혼들 채워주시고 그 마음을 가난케 하셔서 하나님 말씀 듣고 구원함을 얻을 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้จิตวิญญาณเหล่านั้นได้รับพระคุณอันสูงสุดของพระวจนะของพระเจ้าด้วย 오늘 참석한 형제 자매님들 빈손으로 돌아가지 않도록 말씀 가운데 더욱 채워주시옵소서. และในวันนี้ขอพระองค์ทรงช่วยเติมเต็มไม่ให้พี่น้องของเรากลับบ้านไปมือเปล่า 또 병중에 있는 또 생활의 어려움 가운데 있는 우리 형제 자매님들 보살펴 주시고 또 회복시켜 주시기를 기도합니다. นอกจากนี้เรายังอธิษฐานขอให้พระองค์ทรงช่วยปกป้องคุ้มครองดูแลพี่น้องของเราที่มีอาการเจ็บป่วยหรือว่าสุขภาพไม่ดีด้วย 오늘 토요그제 모든 시종을 주님께만 의지합니다. และในการสามัคคีธรรมในวันเสาร์นี้เราขอฝากไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงผู้เดียว 저희를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 네, 요한 1서 5장 13절 찾겠습니다. เราจะเปิดหาพระธรรมยอห์นนะคะบทที่5ข้อที่13ค่ะ 요한 1서 5장 13절 제가 읽겠습니다. ยอห์นบทที่5ข้อที่13อาจารย์จะเป็นคนอ่านให้นะคะ 내가 하나님의 아들의 이름을 믿는 너희에게 이것을 쓴 것은 너희로 하여금 너희에게 영생이 있음을 알게 하려 함이라. ข้อความเหล่านี้ข้าพเจ้าเขียนถึงท่านทั้งหลายที่วางใจในพระนามของพระบุตรของพระเจ้า เพื่อให้ท่านรู้ว่าท่านมีชีวิตนิรันดร์ 네, 오늘 말씀은 우리가 어떻게 구원을 확신할 수 있는가라는 제목으로 같이 살펴보겠습니다. ก็วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้พระวจนะในหัวข้อ เราจะมั่นใจได้ยังไงในความรอดของเราค่ะ 죄인이 구원을 받는다는 것은 하나님의 자녀로 다시 태어난다는 것을 말합니다. การที่คนบาปได้รับความรอดนะคะพูดอีกอย่างหนึ่งได้ว่าการที่เราเนี่ยได้รับการบังเกิดใหม่ให้เป็นบุตรของพระเจ้านั่นเองค่ะ 사람이 새로 태어난다는 것은 그리스도를 구주로 믿을 때 일어나는 가장 놀라운 기적입니다. การที่เรานะคะได้รับการบังเกิดใหม่เนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ค่ะองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยการอัศจรรย์ของพระเจ้าค่ะ 하나님의 자녀로 태어났다는 것은 무엇을 의미할까요? แล้วคำว่าได้บังเกิดใหม่เป็นบุตรของพระเจ้าในที่นี้ค่ะมีความหมายว่าอะไรคะ 모든 죄를 용서받고 이제 지옥 심판으로부터 건짐을 받았다는 뜻입니다. ก็คือการได้รับการช่วยให้รอดจากการพิพากษาการช่วยให้รอดจากความบาปที่เราจะต้องโดนพิพากษาขึ้นมานั่นเองค่ะ 하나님의 자녀들이 이제 우리가 영생을 가졌다는 것을 말씀을 통해서 확신하기를 하나님은 원하십니다.
และเพราะพระเจ้านะคะทรงปรารถนาให้บุตรของพระองค์เนี่ยมีชีวิตนิรันดร์ผ่านทางพระวจนะของพระองค์ค่ะให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสได้มั่นใจในพระวจนะค่ะ 내가 구원받았고 천국 갈 수 있다. 그 확신을 어디서 가져올 수 있을까요? แล้วเราจะไปเอาความมั่นใจมาจากที่ไหนคะว่าเราเนี่ยได้รับความรอดแล้วเราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วเราไปเอาความมั่นใจนี้มาจากไหนคะ 자, 여기 어떻게 구원을 확신할 수 있을까? ตรงนี้นะคะจะมั่นใจในความรอดได้อย่างไรค่ะ 세 가지 방법에 대해서 살펴보겠습니다. เดี๋ยวเราจะมาดูกันอย่างละเอียดนะคะว่า3วิธีนี้คืออะไรบ้าง 첫 번째, 하나님의 말씀으로 구원받았음을 압니다. อย่างแรกเลยก็คือเรารู้ได้ผ่านพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 두 번째, 성령님의 증거로 구원받았음을 압니다. และอย่างที่สองนะคะก็คือรู้ได้ผ่านพยานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 세 번째, 삶의 변화로 구원받았음을 알 수 있습니다. และอย่างที่3นะคะรู้ได้ว่าเราได้รับความรอดเนี่ยจากการที่ชีวิตของเรามีการเปลี่ยนแปลงค่ะ 자, 먼저 우리가 말씀을 통해서 구원을 확인해야 됩니다. อย่างแรกนะคะเราต้องมั่นใจในความรอดของเราผ่านพระวจนะค่ะ 자, 베드로전서 1장 23절에 너희가 거듭난 것이 썩어질 씨로 된 것이 아니요 썩지 아니할 씨로 된 것이니 하나님의 살아있고 항상 있는 말씀으로 되었느니라. 1 เปโตรบทที่1ข้อที่23นะคะท่านทั้งหลายได้บังเกิดใหม่แล้วไม่ใช่จากเมล็ดพันธุ์ที่เสื่อมสลายได้แต่จากเมล็ดพันธุ์ที่ไม่เสื่อมสลายคือจากพระวจนะของพระเจ้าที่มีชีวิตและดำรงอยู่ 자, 이 말씀에 너희가 거듭나는 것이 항상 살아있는 말씀으로 된다라고 명확하게 기록되어 있습니다. ก็คือมีบันทึกไว้นะคะว่าพระวจนะเนี่ยค่ะที่เราได้รับแล้วบังเกิดใหม่อะค่ะจะมีอยู่ตลอดไปไม่เสื่อมสลายค่ะ 예, 그러니까 말씀 외에 그 어떤 것도 절대 구원을 줄 수가 없어요. 말씀 외에 그 어떤 것도 절대 구원을 받을 수 없습니다. มีเพียงพระวจนะเท่านั้นนะคะที่สามารถทำให้เราเนี่ยได้รับความรอดได้ค่ะ 예, 우리가 기도를 하거나 또는 선행을 하거나 교회를 열심히 다닌다고 해서 거듭나는 것이 아니죠. ไม่ใช่ว่าเราตั้งใจทำความดีเราตั้งใจมาโบสถ์เราตั้งใจอธิษฐาน สิ่งเหล่านี้นะคะไม่ได้ช่วยให้เราเนี่ยได้รับความรอดค่ะ 예, 이 하나님의 항상 살아있는 말씀을 통해서 믿음으로 구원을 받습니다. เรานะคะต้องเชื่อในพระวจนะที่มีอยู่นะคะเราถึงจะได้รับความรอดค่ะ 자, 이 그림을 보시면 성령님이 우리가 말씀을 읽고 들을 때 우리를 깨닫게 도와주시는 역할을 합니다. ถ้าดูในรูปภาพนะคะจะเห็นได้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยช่วยให้เราสามารถเข้าใจพระวจนะอ่านพระวจนะได้ค่ะ 결국 그 말씀이 나에게 와닿고 성령님이 직접 나에게 하시는 말씀처럼 우리는 깨닫게 되는 겁니다. ก็คือผลลัพธ์ก็คือการที่เราเนี่ยเข้าใจพระวจนะนั่นก็คือการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยช่วยให้เราเข้าใจพระวจนะนั้นค่ะ 자, 여기 요한일서 5장 13절 자, 너희에게 영생이 있음을 알게 하려 함이라라고 기록되어 있습니다. และใน1 ยอห์นข้อที่5บทที่5ข้อที่13นะคะมีบันทึกไว้ว่าเพื่อให้ท่านรู้ว่าท่านมีชีวิตนิรันดร์ค่ะ 자, 사도 요한은 이 성령의 감동으로 이 요한 1서를 기록을 했습니다. ก็คือสาวกอัครสาวกยอห์นนะคะได้บันทึกพระธรรมยอห์นไว้ค่ะ 예, 근데 이 요한 1서를 쓴 목적이 바로 우리에게 영생이 있다는 것을 알려주시기 위해서 요한 1서를 기록했다라고 되어 있습니다. แล้วก็มีบันทึกไว้นะคะว่าเป้าหมายของการบันทึกพระธรรม1 ยอห์นเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรก็คือบันทึกไว้ให้เรารู้ว่ามีชีวิตนิรันดร์อยู่ค่ะ 예, 즉 말씀을 통해서 내가 영생을 가졌고 그리고 하나님의 자녀라는 사실을 확인할 수 있다는 겁니다. ซึ่งนั่นก็หมายความว่านะคะเราสามารถมั่นใจได้ว่าเรามีชีวิตนิรันดร์และเป็นบุตรของพระเจ้าผ่านทางพระวจนะของพระองค์ค่ะ 우리의 믿음의 확실한 근거는 말씀입니다. 어떤 감정이나 어떤 경험이 절대 아닙니다. รากฐานที่มั่นคงของความเชื่อของเรานะคะก็คือพระวจนะของพระเจ้าค่ะไม่ใช่ความรู้สึกไม่ใช่ประสบการณ์ที่เราได้รับค่ะ 자, 여기 그림처럼 성령님께서 우리를 구원하실 때도 바로 하나님의 말씀을 사용하시는 겁니다. และในตอนที่เราได้รับความรอดนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ช่วยเราเหมือนกับในรูปภาพนี้ค่ะ 그리고 구원받은 이후에도
하나님 말씀을 사용해서 성령님께서 내가 구원받았구나라는 것을 확인시켜 주는 겁니다. และหลังจากที่เราได้รับความรอดนะคะพระเจ้าเนี่ยก็ทรงใช้พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะให้ช่วยให้เราเนี่ยสามารถมั่นใจและก็เติบโตได้ในความเชื่อค่ะ 자, 어떤 사람들이 저에게 질문을 했습니다. บางคนก็ถามคำถามอาจารย์ค่ะ 목사님, 구원받을 때 아주 뜨겁고 행복한 느낌을 갖지 않나요? ถามอาจารย์นะคะว่าอาจารย์คะตอนที่ได้รับความรอดเนี่ยไม่ใช่ว่ามันมีความรู้สึกร้อนๆวูบๆวาบๆในจิตใจเหรอคะ 자, 그 질문에 대한 대답은 기쁜 감정을 가질 수도 있지만 아닐 수도 있다는 겁니다. คือคำตอบของคำถามนั้นนะคะก็คืออาจจะรู้สึกดีใจก็ได้หรืออาจจะเฉยๆก็ได้ค่ะ 우리는 기쁨과 그런 감정으로 구원을 받거나 구원을 확인하는 것이 절대 아닙니다. คือความรู้สึกดีใจหรือไม่ดีใจนั้นนะคะไม่ใช่สิ่งที่ยืนยันว่าเราได้รับความรอดหรือไม่ได้รับความรอดค่ะ 네, 말씀을 알고 믿음으로 구원을 받고 또 확인하는 겁니다. เราต้องรู้พระวจนะนะคะและต้องเชื่อจะทำให้เราเนี่ยได้รับความรอดและมั่นใจในความรอดได้ค่ะ 자, 요한복음 6장 47절 진실로 진실로 너희에게 이르노니 믿는 자는 영생을 가졌나니라고 돼 있죠. ในพระธรรมยอห์นบทที่6ข้อที่47นะคะมีบันทึกไว้ว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าคนที่วางใจก็มีชีวิตนิรันดร์ค่ะ 자, 여기 영생을 누가 가졌다라고 되어 있습니까? บันทึกไว้ว่าคนที่มีชีวิตนิรันดร์คือใครนะคะ 누가 가졌어요? ใครเป็นคนผู้ที่มีชีวิตนิรันดร์คะ 예, 믿는 자입니다. คนที่วางใจหรือว่าคนที่เชื่อนั่นเองค่ะ 예, 뜨거운 자, 기쁜 자가 아니에요. ไม่ใช่คนที่รู้สึกร้อนๆวูบๆวาบๆหรือคนที่รู้สึกยินดีดีใจนะคะ 감정은 절대 전제 조건이 될 수가 없습니다. คือความรู้สึกไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการได้รับความรอดค่ะ 우리는 말씀을 믿음으로 영생을 가지는 겁니다. เรามีชีวิตนิรันดร์ได้ก็ด้วยพระวจนะค่ะ และด้วยความเชื่อค่ะ 자, 요한복음 5장 24절에도 내가 진실로 진실로 너희에게 이르노니 내 말을 듣고 또 나 보내신 이를 믿는 자는 영생을 얻었다라고 기록되어 있습니다. และในยอห์นบทที่5ข้อที่24นะคะมีบันทึกไว้ว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าถ้าใครฟังคำของเราและวางใจผู้ทรงใช้เรามาคนนั้นก็มีชีวิตนิรันดร์ค่ะ 네, 여기 행위나 감정으로 영생을 얻는 것이 아니죠. อันตรงนี้บอกไว้ใช่ไหมคะว่าไม่ใช่ด้วยการกระทำไม่ใช่ด้วยความรู้สึกที่ได้รับชีวิตนิรันดร์ใช่ไหมคะ 예, 믿는 것과 예, 말씀을 이렇게 연결되어 있습니다. คำว่าความเชื่อหรือการวางใจนะคะมันเชื่อมต่ออยู่กับพระวจนะค่ะ 자, 베드로전서 1장 9절 예, 중요한 말씀이니까요. 같이 한번 읽어보겠습니다. ในพระธรรม1เปโตรบทที่1ข้อที่9นะคะเป็นพระวจนะที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นเราจะอ่านพร้อมกันค่ะ เพราะได้รับความรอดแห่งวิญญาณจิตอันเป็นผลจากความเชื่อของพวกท่าน 네, 여기도 행위나 감정이 아니라 결국 말씀을 믿음으로 영혼이 거듭나는 겁니다. ตรงนี้ก็บอกไว้นะคะว่าไม่ได้มาจากการกระทำหรือว่ามาจากความรู้สึกของเราแต่ได้มาจากความเชื่อของเราค่ะ 네. 그래서 말씀을 잘 듣고 집중하는 것이 그 어떤 것보다 중요하다고 제가 계속 강조를 드리는 겁니다. ดังนั้นนะคะอาจารย์จึงเน้นย้ำเสมอมานะคะว่าการที่เราตั้งใจฟังพระวจนะให้ดีการที่เราจดจ่ออยู่กับพระวจนะเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ 순서는 말씀을 배워야 되겠죠. ลำดับนั้นก็คือเราต้องฟังพระวจนะก่อนใช่ไหมคะ 네, 그 다음 믿음으로 구원을 받습니다. และหลังจากนั้นความเชื่อของเราก็จะเกิดขึ้นมาค่ะ 네, 그 다음 순서가 네, 우리의 감정적인 반응, 기쁨, 평강이 따라오는 겁니다. และหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเกิดความรู้สึกขึ้นมาเกิดความรู้สึกยินดีมีความสุขอะไรแบบนี้ค่ะ 자, 로마서 15장 13절 자, 소망의 하나님이 모든 기쁨과 평강을 믿음 안에서 너희에게 충만케 하사 성령의 능력으로 소망이 넘치게 하시기를 원한다라고 했습니다. และในโรมบทที่15ข้อที่13นะคะมีบันทึกไว้ว่าขอพระเจ้าแห่งความหวังโปรดให้ท่านบริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุขในความเชื่อเพื่อท่านจะได้เปี่ยมด้วยความหวังโดยฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ 자, 이 구절에서 모든 기쁨과 평강은 어디에서 생겨난다고 되어 있습니까? ทุกคนคะในพระวจนะนี้บอกไว้ว่าความชื่นชมยินดีและสันติสุขในความสันติสุขเนี่ยเกิดมาจากที่ไหนคะ 예, 믿음 안에서
기쁨과 평강이 생겨난다고 돼 있잖아요. ก็คือมีบันทึกไว้ว่าความชื่นชมยินดีและสันติสุขเนี่ยได้เกิดขึ้นมาจากความเชื่อนั่นเองค่ะ 예, 그러니까 성경을 알고 바르게 믿을 때 예, 나오는 기쁨이 진짜 기쁨입니다. ในตอนที่เรารู้จักพระคัมภีร์จริงๆนะคะ เมื่อนั้นนะคะจะทำให้เราเกิดความยินดีและสันติสุขที่แท้จริงขึ้นมาค่ะ 반대로 말하면 예, 믿음이 없는 믿음의 내용이 아닌 기쁨과 평강은 다 가짜라는 뜻입니다. และในทางกลับกันนะคะ ถ้าเราไม่เชื่อหรือว่าไม่รู้จักพระวจนะนะคะ ก็ทำให้แล้วมาบอกว่าเรามีความสุขเรามีความยินดีในชีวิตนั่นเป็นความรู้สึกยินดีปลอมๆค่ะ 자, 여기 어떤 선생님하고 제자가 서로 성경 공부를 하고 있습니다. ในภาพนะคะเป็นคุณครูท่านหนึ่งนะคะกำลังสอนพระคัมภีร์ให้กับเด็กนักเรียนค่ะ 이 학생이 선생님께 혼란스러워서 질문을 했어요. เด็กนักเรียนคนนี้นะคะมีคำถามอาจารย์ค่ะว่า 선생님, 저는 어떤 뜨거운 느낌이나 빛이 비춰지는 그런 느낌을 받을 줄 알았는데 전혀 그런 것이 없습니다. 라는 질문을 했습니다. คุณครูคะตอนแรกหนูรู้สึกว่าหนูจะต้องมีแสงสว่างวูบว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตค่ะ แต่ว่าหนูไม่รู้สึกแบบนั้นเลยค่ะ 그때 선생님이 성경을 가르치면서 얘기했습니다. แต่ว่าตอนนั้นนะคะ คุณครูก็พูดถึงพระคัมภีร์ให้เด็กคนนี้ฟังค่ะ 자, 네가 필요로 하는 빛은 이 성경 속에 있단다. นี่ไงแสงสว่างที่เธอต้องการหาอยู่ตรงนี้ 우리의 기쁨과 평강은 밖에 있는 것이 아닙니다. ความสุขและความชื่นชมยินดีนะคะ ไม่ได้อยู่ข้างนอกหรืออยู่ที่อื่นค่ะ 빛 대신 예수님이 성경 속에 기록되어 있습니다. แสงสว่างที่ว่านะคะ มีบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ค่ะ 자꾸 우리가 다른 것에 관심을 가지려고 할 때 우리는 성경으로 관심을 자꾸 끌어당겨야 됩니다. การดึงความสนใจจากสิ่งอื่นๆ ให้กลับมาโฟกัสที่พระคัมภีร์นะคะ เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำค่ะ 자, 그래서 구원의 확신도 말씀으로만 가능하고 감정으로 확인하는 것이 아니다. 이렇게 정리했으면 좋겠습니다. ดังนั้นนะคะความมั่นใจในความรอดเนี่ยสามารถยืนยันได้แค่จากในพระคัมภีร์เท่านั้นค่ะ ไม่ใช่จากความรู้สึกหรือว่าอารมณ์อื่นๆค่ะ 자, 그런데요. 대부분의 그리스도인들이 구원을 받고 이 큰 기쁨을 경험합니다. 그런데 시간이 지나면서 그 기쁨이 조금씩 희미해집니다. คริสเตียนที่มีความเชื่อนะคะ ตอนที่ได้รับความรอดตอนแรกเนี่ยก็จะมีความรู้สึกยินดีใจที่ได้รับความรอดค่ะ แต่พอเวลาผ่านไปนะคะ มันก็จะค่อยๆจางหายไปเรื่อยๆค่ะ 그 큰 기쁨이 희미해지다가 나중에는 사라지는 사람도 있습니다. คือตอนแรกนะคะอาจจะมีเต็มเปี่ยมแต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆก็ค่อยๆจางไปเรื่อยๆจนกระทั่งหายไปเลยก็มีค่ะ 자, 그러면 내 안에 있는 기쁨이 희미하고 사라졌다고 해서 구원이 이뤄지거나 취소되는 걸까요? ดังนั้นถ้าความสุขหรือความรู้สึกยินดีนี้มันหายไปอะค่ะ มันแปลว่าเราเนี่ยสูญเสียความรอดหรือความรอดนั้นถูกยกเลิกไปหรือเปล่าคะ 절대 아닙니다. ไม่มีทางเป็นแบบนั้นค่ะ 구원은 취소되지 않습니다. ความรอดนะคะไม่สามารถยกเลิกได้ค่ะ 단순히 우리는 예수님에 대한 그 첫사랑이 희미해졌을 뿐입니다. นั่นนะคะเป็นการแค่เรานะคะอาจสูญเสียความรู้สึกยินดีที่เราได้รับความรักจากพระเยซูครั้งแรกไปค่ะ 자, 여기 값비싼 금반지가 있어요. ตรงนี้นะคะมีแหวนทองคำนะคะที่แพงมากๆอยู่วงหนึ่งค่ะ 자, 너무 비싼 반지인데 여러분이 집에서 잃어버렸어요. คือจริงๆมันเป็นแหวนที่แพงมากๆนะคะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยเผลอทำหล่นหายในบ้านค่ะ 그러다가 어느 날 청소를 하다가 이 비싼 금반지를 찾았습니다. แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งนะคะจู่ๆเนี่ยเราทำความสะอาดแล้วเราก็ไปเจอแหวนวงนี้ค่ะ 기뻐요, 안 기뻐요? ทุกคนดีใจไหมคะหรือว่าไม่ดีใจคะ 예, 기뻐요. ดีใจค่ะ 자, 그런데 찾은 오늘은 너무 기쁘지만 시간이 지나면 지날수록 이 기쁨이 조금씩 희미해집니다. แต่ว่านะคะความรู้สึกดีใจนั้นอาจจะมีอยู่แค่วันนี้ แต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆความรู้สึกดีใจนั้นอาจจะหายไปน้อยลงไปเรื่อยๆค่ะ 더 시간이 지나면 이 기쁨이 완전히 사라질 거예요. แต่ถ้านานไปมากๆนะคะความรู้สึกนี้ก็จะหายไปเลยโดยสิ้นเชิงค่ะ 그러나 기쁨은 없지만 나는 금반지를 소유하고 있습니다. แต่ถึงแม้ว่าความรู้สึกดีใจที่หาเจอนั้นจะหายไปนะคะ แต่แหวนทองวงนี้ก็ยังอยู่กับเราค่ะ
자, 우리의 구원도 마찬가지입니다. ความรอดของเราก็เช่นเดียวกันค่ะ 자, 처음 느꼈던 기쁨과 감정은 희미해질지 몰라도 구원받은 사람은 여전히 그리스도를 소유하고 있습니다. ความรู้สึกดีใจที่เราเคยมีนะคะมันอาจจะหายไปหรือว่าคือมันอาจจะน้อยลงนะคะแต่ว่าพระคริสต์นะคะก็ยังคงสถิตอยู่กับเราค่ะ 자, 여기 예수님 십자가에서 죽으셨습니다. ตรงนี้นะคะพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนค่ะ 예. 처음 성경을 배웠을 때, 아, 나를 위해 돌아가셨구나. 너무나 큰 충격과 그리고 기쁨이 찾아왔습니다. ในตอนที่เราเรียนพระวจนะพระคัมภีร์ตอนแรกนะคะ เราก็รู้สึกอ๋อพระเยซูสิ้นพระชนม์เพื่อเราสินะเรารู้สึกดีใจเรารู้สึกยินดีที่พระองค์เสียสละเพื่อเราค่ะ 그런데 점점 말씀을 멀리하고 교제를 멀리하다 보니까 이 십자가의 기쁨이 조금씩 사라지는 것 같아요. แต่ว่าพอเวลาผ่านไปนะคะ เราก็ยิ่งถอยห่างจากพระวจนะถอยห่างจากพระคัมภีร์ทำให้ความรู้สึกที่เรายินดีในในไม้กางเขนนะคะ หายไปเรื่อยๆค่ะ 그러나 구원받은 사람은 이 그리스도를 여전히 소유하고 있는 겁니다. แต่ว่าพระคริสต์นะคะยังคงสถิตอยู่กับคริสเตียนที่ได้รับความรอดค่ะ 자, 여기 요한 1서 5장 11절 12절입니다. ตรงนี้นะคะพระธรรม1 ยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 12 ค่ะ 또 증거는 이것이니 하나님이 우리에게 영생을 주신 것과 이 생명이 그 아들 안에 있는 그것이니라. 아들이 있는 자에게는 생명이 있고 하나님의 아들이 없는 자에게는 생명이 없느니라. และพยานหลักฐานนั้นก็คือพระเจ้าประทานชีวิตนิรันดร์แก่เรา และชีวิตนี้มีอยู่ในพระบุตรของพระองค์ คนที่มีพระบุตรก็มีชีวิต คนที่ไม่มีพระบุตรก็ไม่มีชีวิต 자, 여기 우리의 감정과 관계없이 하나님의 말씀에 아들이 있는 자는 생명이 있다라고 말씀하셨습니다. ตรงนี้นะคะพระวจนะบันทึกไว้ว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกของเรา แต่ว่าเป็นพระวจนะนะคะของพระเจ้าที่บอกเราว่าคนที่มีชีวิตคนที่มีพระบุตรก็มีชีวิตค่ะ 예, 아, 말씀을 통해서 확인하고 말씀을 통해서 내 안에 그리스도가 있다는 것을 확신하는 겁니다. เรานะคะสามารถยืนยันผ่านพระวจนะและรู้ได้ว่าเราเนี่ยได้รับความรอดแล้วจริงๆค่ะ 그래서 우리가 말씀을 봐야 되는데요. 그 말씀 외에 그 어떤 것, 다른 것으로 찾으려고 하시면 안 되는 거예요. ทุกคนคะเรานะคะต้องดูแค่พระวจนะพระคัมภีร์เท่านั้นค่ะ จะไปดูสิ่งอื่นเพื่อให้เราได้รับความรอดสิ่งนั้นไม่ใช่นะคะอย่าไปทำแบบนั้นค่ะ 네, 그리고 두 번째로 성령님의 증거로 우리가 구원받았음을 알 수 있습니다. และอย่างที่สองนะคะจะทำให้เรารู้ได้ว่าเราได้รับความรอดหรือไม่ได้รับนะคะ ก็คือผ่านการพยานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 자, 갈라디아서 4장 6절 말씀에 너희가 아들인 고로 하나님이 그 아들의 영을 우리 마음 가운데 보내사 아바 아버지라 부르게 하셨느니라. ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 4 ข้อที่ 6 นะคะ และเพราะท่านทั้งหลายเป็นบุตรแล้ว พระองค์จึงทรงใช้พระวิญญาณแห่งพระบุตรของพระองค์เข้ามาในใจของเรา ร้องว่าอับบาพ่อ 자, 죄용서를 받고 하나님의 자녀가 되면 요 아들의 영, 성령님이 우리 안에 들어오십니다. ก็ตอนที่เราได้ล้างบาปนะคะ ตอนที่เราได้เป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว เมื่อนั้นนะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเข้ามาอยู่ในเราค่ะ 자, 여기 우리 아들의 그 예수 그리스도의 영을 성령님을 우리 마음 가운데 보내주셨다라고 말씀하고 있어요. และตรงนี้นะคะก็มีบันทึกไว้ว่าพระองค์ทรงใช้พระวิญญาณแห่งพระบุตรของพระองค์เนี่ยเข้ามาในใจของเราค่ะ 아니, 목사님, 저는 성령이 들어왔다는 느낌이 없는데요. โอ้อาจารย์หนูไม่รู้สึกเลยค่ะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ในใจของหนู 예, 느낌으로 아는 것이 아니라 말씀에 그렇게 기록되어 있었기 때문에 그렇게 믿는 겁니다. คือไม่ใช่ว่าเรารู้สึกหรือไม่รู้สึกนะคะ แต่เราต้องเชื่อสิ่งที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ว่ามีเข้ามาจริงๆค่ะ 사도행전 2장 38절에도 자, 여기 빨간색 말씀을 보시면 죄의 사함을 얻으라. 그리하면 성령을 선물로 받는다라고 기록되어 있습니다. และในกิจการบทที่ 2 ข้อที่ 38 นะคะ ถ้าดูตัวสีแดงจะมีบันทึกไว้ว่า เพื่อพระเจ้าจะทรงยกความผิดบาปของท่านทั้งหลาย และพวกท่านจะได้รับของประทานคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ 죄 사함 받으면 하나님이 어떤 선물 주신다고 되어 있어요? ถ้าเราได้รับการไถ่บาปลบล้างบาป
พระเจ้าจะประทานอะไรให้นะคะ 예, 성령님, พระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 예, 우리에게 주신 가장 큰 선물입니다. เป็นของประทานที่พระเจ้าให้เราเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดค่ะ 이 성령님은 우리 속에 들어오셔서 우리와 항상 함께 하시고 우리를 떠나지 않으십니다. เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ในเรานะคะ ก็พระองค์ก็ทรงช่วยเราอยู่ตลอดเวลาและไม่ทอดทิ้งเราค่ะ 예, 느낄 수는 없지만 말씀으로 확실하게 아는 게 중요한 거예요. ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกไม่ได้นะคะ แต่เราสามารถมั่นใจผ่านทางพระวจนะที่บันทึกไว้ค่ะ 자, 우리 같은 말씀을 계속 찾고 있습니다. เรากำลังหาพระวจนะที่มีความเหมือนกันอยู่นะคะ 자, 에베소서 1장 13절을 우리 함께 읽어보겠습니다. เอเฟซัสบทที่1ข้อที่13เราจะอ่านพร้อมกันค่ะ ในพระคริสต์ท่านทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นด้วย คือเมื่อพวกท่านได้ยินสัจจาวาทะคือข่าวประเสริฐเรื่องความรอดของท่าน และวางใจในพระองค์แล้ว พวกท่านก็ได้รับการประทับตราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามที่ทรงสัญญาไว้ 자, 이 말씀을 보면 성령님을 받는 순서가 자세하게 나와 있습니다. ถ้าดูที่พระวจนะนี้นะคะ จะมีลำดับการรับพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างชัดเจนอยู่ค่ะ 첫 번째가 여기 구원의 복음을 듣고 첫 번째가 듣는 거예요. ประการแรกนะคะก็คือได้ยินข่าวประเสริฐก็คือการฟังนั่นเองค่ะ 예, 두 번째가 그 들은 말씀을 그 안에서 또한 믿어라고 되어 있습니다. และประการที่สองนะคะก็คือการวางใจหรือว่าการเชื่อนั่นเองค่ะ 예, 자, 첫 번째 듣고 두 번째 믿으면 세 번째 성령으로 인치심을 받는다라고 되어 있습니다. อย่างประการแรกนะคะคือได้ยินใช่ไหมคะประการที่สองคือวางใจหรือว่าเชื่อ และประการที่สามก็คือประทับตาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 예, 인치심을 받았다는 뜻은 내 마음에 도장을 쾅 하고 찍은 거예요. การประทับตาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นก็หมายความว่าในจิตใจของเราอะค่ะถูกประทับตาไว้ค่ะ 예, 자, 우리 집 계약서가 있는데 그 집 계약서에 여러분의 도장을 쾅 하고 찍으면 그 집은 이제 나의 소유가 됩니다. ตัวอย่างเช่นสัญญาบ้านนะคะ ถ้าเราเนี่ยประทับตาของเราไปแล้วบ้านหลังนั้นนะคะ ก็จะเป็นของเราค่ะ 예, 마찬가지로 우리가 믿을 때 하나님께서 성령으로 우리 마음속에 도장을 쾅 찍었어요. 이제 너는 하나님의 것이다라는 겁니다. เช่นเดียวกันกับความรอดนะคะ เมื่อเราได้รับความรอดแล้ว พระเจ้าก็จะทรงประทับตาพระวิญญาณบริสุทธิ์ไว้ในใจของเราค่ะ 자, 에베소서 4장 30절 말씀 하나님의 성령을 근심하게 하지 말라. 그 안에서 너희가 구속의 날까지 인치심을 받았느니라. เอเฟซัสบทที่4ข้อที่30นะคะบันทึกไว้ว่าและอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสียพระทัยด้วยพระวิญญาณนั้น ท่านได้รับการประทับตราไว้สำหรับวันที่จะได้รับการไถ่ 자, 여기 내 안에 계시는 성령님을 근심하지 말라 그랬어요. ในพระวจนะข้อนี้นะคะมีบันทึกไว้ว่า อย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสียใจค่ะ อย่าทำให้พระเจ้าเสียใจค่ะ 어디서 근심하냐면 그 안에서 바로 우리 마음 가운데 계신 성령님이 근심하십니다. ถ้าถามว่าพระวิญญาณนั้นคืออะไรนะคะ ก็คือสิ่งที่อยู่ในใจของเรานั่นเองค่ะ 그리고 구속의 날까지 우리 몸이 구원받는 그날까지 떠나지 않고 우리와 항상 함께 계시는 거예요. และพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะจะอยู่กับเราจนกว่าวันที่เราจะได้รับการไถ่หรือว่าวันที่เราจะได้รับความสำเร็จทางร่างกายค่ะ 예. 그래서 한 번 받은 구원은 절대 이뤄지지 않고 취소되지 않습니다. ดังนั้นนะคะความรอดนะคะจะไม่มีวันหายไปเลยค่ะ จะไม่มีวันถูกยกเลิกค่ะ 자, 여기 로마서 8장 9절 말씀 만일 너희 속에 하나님의 영이 거하시면 너희가 육신에 있지 아니하고 영에 있나니 누구든지 그리스도의 영이 없으면 그리스도의 사람이 아니니라. ในโรมบทที่9ข้อที่8นะคะบันทึกไว้ว่าถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่านแล้ว ท่านก็ไม่อยู่ในเนื้อหนัง แต่อยู่ในพระวิญญาณ ใครไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์คนนั้นก็ไม่เป็นของพระองค์ 자, 우리 안에 성령님 확실히 계십니까? ทุกคนคะพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเราจริงไหมคะมั่นใจไหมคะ 네, 말씀을 믿는 사람은 확신할 수 있습니다. คนที่เชื่อในพระวจนะนะคะจะสามารถมั่นใจได้ค่ะ 예, 우리 안에 그리스도 영이 안 계시다면,
예, 그러면 여기 그리스도의 사람이 아니다. 하나님 자녀가 아니라는 거예요. คือถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราไม่มั่นใจว่าในตัวเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงไหมนะคะ นั่นคือเราไม่ใช่ลูกของพระเจ้าเราไม่ใช่ผู้ที่เชื่อค่ะ 예, 우리는 성령님을 소유하고 있는 하나님의 자녀. 우리는 놀라운 신분을 가지고 있고 특권을 가지고 있습니다. คนที่ได้รับความรอดนะคะคือคนที่มีพระเยซูอยู่ในตัวค่ะ คือคนที่เป็นบุตรของพระเจ้านั่นเองค่ะ 자, 로마서 8장 16절도 같이 한번 읽어보겠습니다. แล้วเราจะอ่านโรมบทที่ 8 ข้อที่ 16 ด้วยกันนะคะ พระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับจิตวิญญาณของเราว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า 예, 자, 우리가 하나님의 자녀인 것을 무엇이 증거한다고 되어 있습니까? สิ่งที่ทำให้เรามั่นใจว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าอะไรเป็นพยานนะคะ 성령님이라고 되어 있잖아요. มีบันทึกไว้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 예, 자, 성령님께서 말씀을 통해서 우리에게 구원을 확인시켜 주는 겁니다. พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะทำให้เราสามารถมั่นใจได้ผ่านพระวจนะค่ะ 자, 그래서 이 그림을 저는 개인적으로 너무 좋아해요. ส่วนตัวแล้วนะคะ อาจารย์ชอบรูปนี้มากค่ะ 예, 우리가 똑똑해서 예, 머리가 좋아서 성경을 깨닫는 것이 절대 아닙니다. คือที่เราเข้าใจพระคัมภีร์พระวจนะนะคะ ไม่ใช่ว่าเราฉลาดหรือว่ามีความรู้มากมายนะคะ 예, 어떤 분은 성경 읽으면 잠이 너무 잘 온대요. บางคนนะคะก็บอกว่าคือถ้าอ่านพระคัมภีร์แล้วอุ้ยหลับสบายมากเลยค่ะ 근데 성경을 읽으면 예, 잠이 오는 것이 아니라 하나님이 나에게 무슨 말을 하실까? 우리는 고민해야 됩니다. คือไม่ใช่ว่าเรารู้สึกว่าอ่านพระคัมภีร์แล้วหลับสบายนะคะ แต่เราต้องมาไข้ควรให้ลึกซึ้งว่าพระคัมภีร์เนี่ยกำลังบอกอะไรกับเราอยู่ค่ะ 예, 자, 성경을 읽을 때 성령님께서 깨닫게 도와주시는 겁니다. ในตอนที่เราอ่านพระคัมภีร์นะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยจะช่วยให้เราเข้าใจพระคัมภีร์ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ 예, 그리고 세 번째로는 우리 삶의 변화로 구원받았음을 알 수 있습니다. และในประการที่3นะคะเราจะรู้ได้ว่าเราได้รับความรอดเนี่ยก็ผ่านชีวิตของเราที่เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ 예, 우리가 예수님 믿고 구원받으면 삶의 많은 부분이 바뀌게 됩니다. ถ้าเราเชื่อพระเยซูนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตเราค่ะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ 자, 고린도후서 5장 17절에 그런즉 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라 이전 것은 지나갔으니 보라 새 것이 되었도다. ใน2โครินธ์บทที่5ข้อที่17นะคะมีบันทึกไว้ว่าฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น 자, 새로운 피조물이 되었다는 것은 다시 우리가 태어났다는 것을 말합니다. คำว่าคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วในที่นี้นะคะก็คือการที่เราได้รับการบังเกิดใหม่ค่ะ 자, 이 그림을 보세요. ดูในรูปนะคะ 그리스도 예수 안에서 다시 태어난 우리는 새 사람을 입었습니다. คือเรานะคะเป็นผู้ที่ได้รับการบังเกิดใหม่และสวมชีวิตพระคริสต์อยู่ค่ะ 예. 이전에 나는 구원받기 전에 나는 세상적인 욕구를 가지고 있었어요. ก่อนที่เราจะได้รับความรอดนะคะ เราก็มีความโลภในทางโลกค่ะ 그런데 그리스도 안에서 다시 태어난 사람은 새로운 욕구를 가지게 됩니다. แต่คนที่ได้รับความรอดในพระคริสต์นะคะ จะได้รับชีวิตใหม่ค่ะ 과거에는 주님의 일에 전혀 관심이 없었어요. ในสมัยก่อนนะคะ ในเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้รับความรอดเนี่ยเราก็ไม่มีความสนใจในพระเจ้าในพระคริสต์ค่ะ 그런데 구원받은 사람은 주님 일에 관심을 가지게 됩니다. แต่ผู้ที่ได้รับความรอดในพระคริสต์แล้วนะคะก็จะสนใจในการทรงงานของพระคริสต์ค่ะในงานต่างๆของพระคริสต์ค่ะ 과거에는 성경책 아무 관심도 없었어요. ในสมัยก่อนเราก็ไม่สนใจหรอกค่ะว่าพระคัมภีร์คืออะไร 그러나 구원받은 사람은 성경책을 보고 듣고 읽기 시작합니다. แต่พอได้รับความรอดนะคะ ก็เริ่มอ่านเริ่มฟังเริ่มดูพระคัมภีร์ค่ะ 예. 과거에는 예, 형제 자매님들을 사랑하는 마음이 없었어요. ในสมัยก่อนนะคะ เราก็ไม่มีความรู้สึกรักใคร่พี่น้องของเราค่ะ 그러나 그리스도 안에 있는 사람은 형제 자매를 사랑하는 새로운 욕구가 생긴 겁니다. แต่คนที่อยู่ในพระคริสต์นะคะ ก็เกิดความปรารถนาใหม่ขึ้นมาค่ะ 예, 그래서 삶의 변화로 나의 구원을 확인할 수도 있습니다. ดังนั้นนะคะเราจึงสามารถมั่นใจได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเราค่ะ 자, 그리고 또 우리는 새로운 사랑을 하나님이 주셨는데 바로
하나님의 사랑이라고 말합니다. นอกจากนี้นะคะเรายังมีความรักที่มีอยู่ในใจความรักที่เป็นความรักใหม่ที่มีอยู่ในใจของเราค่ะซึ่งก็คือความรักที่พระเจ้าประทานให้นั่นเองค่ะ 자, 로마서 5장 5절 말씀입니다. 소망이 부끄럽게 아니함은 우리에게 주신 성령으로 말미암아 하나님의 사랑이 우리 마음에 부은 바 됨이니. พระธรรมโรมบทที่5ข้อที่5นะคะและความหวังจะไม่ทำให้ผิดหวังเพราะเหตุว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งเข้าสู่จิตใจของเราโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ได้ประทานให้แก่เราแล้ว 자, 내 속에 계신 성령님은 내 마음에 하나님의 사랑을 부어주시는 거예요. พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะที่ประทับอยู่ในตัวของเราเนี่ยจะเทความรักของพระเจ้าลงมาในใจของเราให้เต็มค่ะ 그 하나님의 사랑이 여러분 마음에 있기 때문에 구원받지 않은 가족들, 친척들, 친구들이 불쌍하게 생각하는 겁니다. เพราะว่าเรามีความรักของพระเจ้าที่อยู่ในใจเรานะคะทำให้เราเนี่ยนึกถึงคนที่เรารักครอบครัวที่เรารักเพื่อนที่เรารักที่ยังไม่ได้รับความรอดค่ะ 거듭난 사람의 확실한 증거는 바로 그 지옥으로 끌려가는 그 영혼을 안타깝게 걱정하는 거예요. คือหลักฐานยืนยันว่าเรามั่นใจว่าเราได้รับความรอดจริงๆก็คือเรามีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยจิตวิญญาณที่กำลังจะตกนรกที่กำลังจะลงไปสู่นรกนิรันดร์ค่ะ 그리고 예수님 피로 구원받은 형제 자매님들을 사랑하고 도와주고 싶은 또 욕구가 생깁니다. และเรานะคะก็จะมีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องของเราที่ได้รับความรอดผ่านพระโลหิตของพระเยซูด้วยกันค่ะอยากจะช่วยเหลืออยากจะเป็นห่วงค่ะ 자, 요한일서 3장 14절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่าน1 ยอห์นบทที่3ข้อที่14ด้วยกันนะคะเรารู้ว่าเราได้พ้นจากความตายไปสู่ชีวิตแล้วก็เพราะเรารักพี่น้องผู้ที่ไม่รับก็ยังอยู่ในความตาย 자, 형제를 사랑함으로 사망에서 옮겨 생명으로 들어간 줄 알 수 있다라고 돼 있죠. คือก็มีบันทึกไว้ใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยรักพี่น้องก็ทำให้เราเนี่ยพ้นจากความตายไปสู่ชีวิตใช่ไหมคะ 구원받은 사람의 특징은 형제 자매님을 사랑합니다. ลักษณะพิเศษของผู้ที่ได้รับความรอดนะคะก็คือเราเนี่ยรักใคร่พี่น้องของเราค่ะ 자, 그래서요. 여기 자, 교회를 사랑하는 마음을 성령님이 주셔요. ดังนั้นนะคะจิตใจที่เรามีความรักเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ประทานให้ค่ะ 그리고 교회 안에서 수고하고 또 희생하고 봉사하는 그런 자원하는 마음도 성령님이 주시는 겁니다. และการที่เราเสียสละหรือว่ารับใช้อยู่ในคริสตจักรนะคะนั่นก็เป็นสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยประทานให้แก่เราค่ะ 이 마음을 가지고 있는 사람은 너무 귀한 사람이에요. คนที่มีจิตใจแบบนี้นะคะเป็นคนที่สำคัญมากๆค่ะ 네, 아무나 가질 수 있는 마음이 아닙니다. ไม่ใช่ว่าเราไม่มีอะไรเลยในจิตใจนะคะ 그래서 저분이 교회에서 또 어떻게 살아가느냐, 어떻게 봉사하고 어떻게 말씀을 가까이 하고 이런 것들을 통해서 구원의 여부도 우리가 또 생각할 수도 있는 겁니다. ดังนั้นนะคะคนที่มีจิตใจแบบนั้นมีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือรับใช้คริสตจักรมันจะทำให้เราเห็นได้ว่าคนนั้นได้รับความรอดจริงๆค่ะ 자, 이제 우리는 새로운 마음 자세를 가지게 되었습니다. ในตอนนี้นะคะเรามีท่าทางและจิตใจใหม่ค่ะ 하나님을 사랑하지도 않았고 순종하지도 않았던 우리가 이제는 하나님을 사랑하고 순종하고 싶은 마음이 생긴 거예요. ก่อนหน้านี้นะคะเราเป็นคนที่ไม่มีความรักต่อพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระองค์นะคะแต่ในตอนนี้เรามีความรักต่อพระองค์และเราก็เชื่อฟังพระองค์ค่ะ 우리가 구원받으면요 환경이 급하게 바뀌진 않습니다. คือการที่เราเชื่อนะคะมันไม่ใช่ว่าเราจะเปลี่ยนไปแบบอยู่ๆก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ 여전히 내 환경은 어렵고 힘들 수 있습니다. เราก็ยังจะคงเหนื่อยยากลำบากเหมือนที่เราผ่านมาอยู่ค่ะ 그런데 내 마음의 변화는 일어나는 거예요. แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนนะคะก็คือภายในจิตใจของเราค่ะ 이러한 변화는 내 안에 그리스도께서 계시기 때문에 가능한 변화입니다. คือเราเองนะคะได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะเป็นไปได้เพราะพระคริสต์ที่ประทับอยู่ในตัวเราค่ะ 오늘 말씀 배우신 거 보면서 정말 내 마음에 변화가 있을까 한번 생각해 보세요. พอได้เรียนพระวจนะในวันนี้แล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนไปคิดทบทวนกับตัวเองว่าเราเนี่ย
เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วหรือยัง 구원받은 사람의 증거를 내가 가지고 있을까 생각해 보세요. แล้วเรามีลักษณะที่ควรจะเป็นหรือเปล่าในผู้คนที่ได้รับความรอดเราเป็นแบบนั้นไหม 그런 변화가 없다면 내 속에 그리스도가 없는 것은 아닐까 의심도 해야 됩니다. ดังนั้นนะคะถ้าเกิดว่าเรามีความคิดที่ว่าเราไม่เป็นแบบนั้นก็ให้คิดว่าตัวเราเองเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มีพระคริสต์อยู่ในตัวเราหรือเปล่า 자, 고린도후서 13장 5절 말씀에 너희가 믿음에 있는가 너희 자신을 시험하고 너희 자신을 확증하라라고 했습니다. และใน2โครินธ์บทที่13นะคะข้อที่5บอกไว้ว่าจงพิสูจน์ตัวเองพวกท่านไม่ตระหนักว่าพระเยซูคริสต์สถิตอยู่ในท่านทั้งหลายหรือนอกจากพวกท่านไม่สามารถผ่านการพิสูจน์ 너희가 정말 천국 갈 믿음에 있는가? 천국 갈 믿음이 있는가? 말씀으로 자신을 시험하고 말씀으로 구원 확증하라라고 돼 있잖아요. ก็คือมีบันทึกไว้ว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยจะได้ขึ้นสวรรค์จริงไหมต้องพิสูจน์ผ่านทางพระวจนะค่ะ 자, 예수 그리스도께서 우리 안에 계시다는 것을 스스로 알지 못하면 버리운 자다. ถ้าเราไม่มั่นใจนะคะว่าพระคริสต์อยู่ในตัวเราจริงๆหรือไม่ นั่นก็คือการที่เราจะได้รับการลงโทษค่ะ 예. 자, 그래서 세 가지를 통해서 우리가 구원을 확신할 수가 있습니다. ดังนั้นนะคะเราจะสามารถมั่นใจว่าเราได้รับความรอดหรือไม่ได้รับความรอดนะคะผ่าน3อย่างนี้ค่ะ 예. 자, 말씀을 확인함으로 알 수 있다. มั่นใจได้ผ่านทางพระวจนะค่ะ 성령님의 증거로 알 수 있다. และเราจะมั่นใจได้ผ่านการพยานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 삶의 변화로 알 수 있다. และเรามั่นใจได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงของชีวิตค่ะ 자, 그리고 중요한 것은 순종은 구원의 확신을 낳을 수 있습니다. และต่อมานะคะความเชื่อฟังเนี่ยได้มาซึ่งความมั่นใจในความรอดค่ะ 자, 무엇을 순종해야 될까? 첫 번째, 사람 앞에서 주님을 고백하는 것을 순종해야 됩니다. เรานะคะต้องเชื่อฟังด้วยอะไรก็คือต้องเชื่อฟังด้วยการสารภาพต่อหน้าคนอื่นเกี่ยวกับพระเจ้าค่ะ 그리고 구원받은 사람은 침례를 받음으로 주님께 순종해야 됩니다. และประการที่2นะคะต้องเชื่อฟังพระเจ้าด้วยการเข้ารับปฏิสมาค่ะ 그리고 교제에 참여함으로 주님께 순종해야 됩니다. และต้องเชื่อฟังพระเจ้านะคะด้วยการเข้าร่วมการสามัคคีธรรมค่ะ 그리고 네 번째로 환경에 상관없이 주님께 순종해야 됩니다. และต้องเชื่อฟังพระเจ้านะคะโดยที่ไม่มองสถานการณ์ตรงหน้าหรือว่าสิ่งรอบข้างค่ะ 자, 먼저 로마서 10장 10절 말씀 사람이 마음으로 믿어 의에 이르고 입으로 시인하여 구원에 이르느니라 라고 했습니다. ในพระธรรมโรมบทที่10ข้อที่10นะคะมีบันทึกไว้ว่าเพราะว่าความเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรมและการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด 자, 구원받은 사람들은 마음으로 믿을 뿐 아니라 여기 입술로도 고백을 반드시 해야 됩니다. เพราะฉะนั้นนี้นะคะกล่าวได้ว่าผู้ที่ได้รับความรอดนะคะ ไม่เพียงแต่เชื่อเท่านั้นค่ะ แต่ว่าต้องสารภาพออกมาได้ด้วยปากด้วยค่ะ 자, 베드로가요. 내가 보고 들은 것을 말하지 아니할 수 없다. 내가 알고 있는 것을 반드시 말해야 된다라고 고백했습니다. คือเปโตรนะคะได้สารภาพออกมาว่าสิ่งที่ฉันได้เชื่อสิ่งที่ฉันได้ฟังเนี่ยฉันไม่สามารถสารภาพออกไปได้ 구원받은 사람은요. 내가 무엇을 믿고 있는지 나를 구원해 주신 예수님이 누구인지 그걸 말을 하고 싶어요. แต่ว่าคนที่ได้รับความรอดนะคะจะมีความรู้สึกที่ว่าอยากจะพูดในสิ่งที่เราเชื่อออกไปอยากจะพูดว่าพระเยซูเป็นใครอยากจะพูดในสิ่งเหล่านี้ค่ะ 그럼 반대로 믿음의 내용을 예수님을 내가 시인하지 않고 고백하지 않는다면 정말 내가 바른 믿음일까 고민해 볼 수 있겠죠. แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากที่จะพูดอยากจะสารภาพออกไปเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเยซูนะคะ นั่นคือเราต้องกลับไปคิดแล้วว่าเราเชื่อจริงๆหรือเปล่า 여기 입으로 시인한다는 것은 여러분들의 가족, 친척, 친구들에게 전도해야 됩니다. การสารภาพด้วยปากนี้นะคะการยอมรับด้วยปากนี้ค่ะเราต้องส่งต่อให้กับครอบครัวของเราให้กับเพื่อนของเราให้กับคนที่เรารักค่ะ 목사님 너무 부끄러워서 말을 못하겠어요. โอ้ยอาจารย์ฉันน่ะเป็นคนขี้อายฉันประกาศออกไปไม่ได้หรอก 우리는 감정적으로 접근하면 안 되고 사실은 부끄러워해야 될 사람은 우리가 아니라
세상 사람들입니다. คือจริงๆแล้วนะคะ คนที่ควรจะอายนะคะ ไม่ใช่เราค่ะ แต่เป็นคนอื่นค่ะ 세상 사람들은 여전히 죄 아래 있고 지옥으로 끌려갈 수밖에 없는 죄인의 상태입니다. เพราะว่าคนเหล่านั้นนะคะ เป็นคนที่อยู่ในทางโลก เป็นคนที่เป็นคนบาปอยู่ในความบาป แล้วก็ทำได้แต่บาปแล้วต้องตกนรกค่ะ 그런데 구원받은 우리는 천국에 확실한 소망이 있잖아요. แต่ว่าคนที่ได้รับความรอดอย่างเรานะคะ มีความหวังอยู่ค่ะ 누가 부끄러워해야 돼요? แล้วใครจะต้องเป็นคนอายคะ 우리는 그 사람들에게 이것을 시인하고 알려줘야 될 의무와 책임이 있습니다. หน้าที่ของเรานะคะก็คือการที่จะต้องประกาศสิ่งนี้ออกไปให้กับคนเหล่านั้นได้รู้ค่ะ 그리고 두 번째로는 침례를 받음으로 주님께 순종해야 됩니다. และอย่างที่สองนะคะเรานะคะต้องเชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ เชื่อฟังพระเจ้าค่ะ 그러므로 너희는 가서 모든 족속으로 제자를 삼아 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례를 주고 เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปและนำทุกชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ 자, 여기 세례라는 것은 우리가 원어에 보면 밥티조, 바로 물에 완전히 잠겼다가 나오는 침례를 의미합니다. คำว่าปฏิสมาในที่นี้นะคะก็คือการที่เราเนี่ยจุ่มตัวลงไปในน้ำและขึ้นมาจากน้ำค่ะ 자, 침례는 내가 예수님의 죽음과 부활에 참여한 사람입니다라는 뜻을 가지고 있습니다. คือพิธีบัพติศมานะคะคือการที่เราเนี่ยแสดงออกว่าเราเป็นบุตรของพระเยซูเราเป็นของพระเยซูค่ะ 저 예수님의 죽으심과 부활하심을 믿고 저 죄사함 받았습니다. 저 천국 갈 수 있습니다라는 표시로 침례를 받는 거예요. เป็นการแสดงออกให้ทุกคนเห็นว่าเราได้รับความรอดในพระเยซู เราเชื่อในพระเยซู และเรามีความหวังในพระเยซูค่ะ 그런데 여기 주의할 점이 있습니다. และมีสิ่งที่สำคัญอยู่ค่ะ 이 침례 받는 것 자체가 구원받는 게 아니에요. สิ่งที่เราควรระวังนะคะก็คือบัพติศมาไม่ใช่ความรอดค่ะ 제가 어떤 분을 상담하다가 구원 받으셨냐고 물어봤습니다. อาจารย์นะคะได้ไปให้คำปรึกษากับบางคนค่ะ ก็มีถามคำถามค่ะว่าได้รับความรอดหรือยัง 근데 그분이 하는 말이 2년 전 학예 수양회 때 이 물에 들어가는 침례 받았을 때 구원받았다라고 말씀했어요. แต่คนนั้นนะคะก็ได้ตอบอาจารย์มาว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยได้รับความรอดแล้วผ่านการรับบัพติศมา 믿음의 내용은 모르는데 물에 들어갔다 나와서 나는 구원받았다라고 말했습니다. คือไม่รู้เนื้อหาในพระคัมภีร์ค่ะไม่รู้ความจริงแต่ว่าบอกว่าตัวเองได้รับความรอดผ่านการที่เอาตัวจุ่มน้ำแล้วก็ขึ้นมาจากน้ำค่ะ 그건 잘못된 거죠. นั่นคือความเชื่อที่ผิดค่ะ เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องค่ะ 먼저 믿음으로 구원받는 것이 첫 번째고 그리고 공적인 표시로 침례를 받는 것, 순종하는 겁니다. การที่เราได้รับบัพติศมานะคะเป็นการแสดงให้เราเห็นว่าเราได้รับความรอดแล้ว เป็นสัญลักษณ์ว่าเราเนี่ยเชื่อฟังพระเจ้าค่ะ 자, 그리고 마태복음 16장 18절에 또 내가 내게 이르노니 너는 베드로라 내가 이 반석 위에 내 교회를 세우리니 음부의 권세가 이기지 못하리라. เราบอกพวกท่านว่าท่านคือเปโตรและบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้ 예수님께서 자신의 교회를 세우시겠다고 말씀했습니다. พระเยซูนะคะตรัสว่าพระองค์จะทรงสร้างคริสตจักรของเราไว้ค่ะ 교회는 이 건물이 교회가 아니라 구원받은 사람들이 교회입니다. คำว่าคริสตจักรในที่นี้นะคะไม่ใช่ตึกสูงหรือว่าตึกที่เรากำลังใช้งานอยู่นะคะ แต่เป็นการรวมตัวของคนที่ได้รับความรอดค่ะ 자, 그래서 고린도전서 1장 2절 말씀에 고린도에 있는 하나님의 교회 곧 그리스도 예수 안에서 거룩하여지고 성도라 부르심을 입은 자들이라고 되어 있습니다. ดังนั้นนะคะใน1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อที่ 2 จึงบันทึกไว้ว่าเรียนคริสตจักรของพระเจ้าที่เมืองโครินธ์ผู้ได้รับการทรงชำระให้บริสุทธิ์ในพระเยซูคริสต์และได้รับการทรงเรียกให้เป็นธรรมมิกชนค่ะ 자, 여기 피사눌록에 구원받은 사람들이 모여 있습니다. 그래서 피사눌록 교회라고 말합니다. ดังนั้นตอนนี้พี่น้องของเราที่ได้รับความรอดนะคะก็มารวมตัวกันที่นี่ใช่ไหมคะ
จึงเรียกว่าคริสตจักรพิษณุโลกค่ะ 저 방콕에 구원받은 사람들이 모여 있죠. 방콕 교회라고 합니다. และคนที่ได้รับความรอดที่กรุงเทพนะคะ มารวมตัวกันก็เรียกว่าคริสตจักรกรุงเทพค่ะ 자, 모든 인종, 문화 상관없이 하나님의 자녀가 된 사람들을 교회라고 하는데 자, 그 모든 사람들이 다 한 곳에 모일 수가 없어요. คือทุกคนคะคริสตจักรนะคะมีอยู่กันต่างที่ต่างทางค่ะไม่สามารถที่จะมารวมตัวกันในที่ที่เดียวได้ค่ะ 그래서 같은 나라끼리, 그죠? 같은 도시끼리, 같은 지역끼리 모여서 교제합니다. ดังนั้นจึงมีการเรียกรวมตัวกันสามัคคีธรรมกันในแต่ละประเทศแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ค่ะ 자, 여기 태국 교회가 보이죠? ตรงนี้ก็คือเป็นคริสตจักรประเทศไทยค่ะ 예. 성도라 부르심을 입은 거룩한 자들입니다. ก็เรียกได้รับการทรงเรียกเป็นธรรมมิกชนค่ะ 우리는 이 교회 안에 이 교제에서 정상적으로 참여할 때 양육받고 정상적으로 성장하게끔 되어 있습니다. ทุกคนคะในตอนที่เราอยู่ในการสามัคคีธรรมนี้นะคะ จะทำให้เราเติบโตขึ้นจะทำให้เรารู้สึกเติบโตขึ้นค่ะ 그런데 이 많은 사람들이 교제하는 것은 우리가 서로 친해서 교제하는 게 아니에요. การที่เรามารวมตัวสามัคคีทำกันแบบนี้ไม่ใช่ว่าเพื่อให้เราเนี่ยสนิทกันขึ้นมานะคะไม่ใช่แบบนั้นค่ะ 네. 고린도전서 1장 9절 같이 읽어보겠습니다. เราจะอ่านหนึ่งคนเป็นผู้ซื่อสัตย์พระองค์ทรงเรียกพวกท่านให้สัมพันธ์สนิทกับพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา 자, 우리의 교제는 예수 그리스도와 함께하는 교제입니다. การสามัคคีธรรมของเราการสัมพันธ์สนิทของเรานะคะก็คือกับพระเยซูนั่นเองค่ะ 예, 우리 속에 주님이 같이 계셔요. อยู่ในเราตอนนี้นะคะพระเยซูคริสต์อยู่กับเราค่ะ 예. 자, 이 교제 가운데 성령님이 역사하시는 겁니다. การที่เรามารวมตัวสามัคคีธรรมนี้นะคะเป็นการทรงงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 예. 자, 목사가 앞에서 설교를 하지만 사실은 하나님의 말씀으로 우리가 받아들이는 겁니다. ถึงแม้ว่าอาจารย์นะคะจะเป็นผู้เทศนาอยู่ข้างหน้าก็จริงแต่สิ่งนี้เป็นการทรงงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นการทรงงานของพระเจ้าค่ะ 우리가 형제 자매님들 앞에서 간증을 하지만 사실은 사람 앞에 간증이 아니라 우리와 함께 하시는 주님 앞에서 간증하는 겁니다. การที่พี่น้องของเราทุกคนมาให้คำพยานก็เช่นเดียวกันค่ะไม่ใช่ว่าเราให้คำพยานต่อมนุษย์เราเองนะคะแต่ว่าเป็นการพยานออกไปสารภาพออกไปต่อหน้าพระเจ้าค่ะ 우리가 교회에서 청소도 하고 그죠? 음식도 만들고 봉사를 하지만 사실은 주님 앞에 하는 봉사입니다. และตอนที่เรารับใช้โดยการทำอาหารทำความสะอาดหรือว่าทำอะไรก็ตามในคริสตจักรนะคะไม่ใช่ว่าเราทำต่อหน้าผู้รับใช้คนอื่นนะคะแต่ว่าเรารับใช้ต่อหน้าพระเจ้าค่ะ 그래서 주님과 교제하는 이 시간을 우리는 소중히 여기고 인생에서 가장 첫 번째로 생각해야 됩니다. ดังนั้นนะคะเราให้ความสำคัญกับการสามัคคีธรรมเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งค่ะ 그래서 교회에서 필요한 말씀을 우리가 공급받고 또 함께 기도하고 전도하면서 하나님이 우리를 더 세워 나갈 겁니다. แล้วเราก็จะได้รับพระวจนะที่จำเป็นในคริสตจักรแต่แก่เราแต่ละคนนะคะและจะได้ร่วมกันอธิษฐานได้ประกาศข่าวประเสริฐพระเจ้านะคะจะส่งเสริมเราและช่วยให้วิญญาณหลายๆวิญญาณเนี่ยจิตวิญญาณเนี่ยได้รับความรอดค่ะ 이제 우리가 말씀에 순종함으로 내가 확실한 그리스도인이라는 것을 온 세계에 증거하는 나타내는 그런 사람이 되었으면 좋겠습니다. ก็อยากให้เรานะคะมั่นใจด้วยความเชื่อของเราและประกาศออกไปให้คนหลายคนรู้ค่ะว่าเราเนี่ยได้รับความรอดแล้วเรามั่นใจแล้ว 여기까지 말씀드리겠습니다. ก็พระวจนะวันนี้นะคะมีเพียงเท่านี้ค่ะ